สวัสดีค่ะลุควันนี้เปิดมาแบบว่าสดๆแบบสีสันสดใสมากๆนะคะเพราะว่าวันนี้ตามชื่อลุคเลยค่ะคือลุค Mango Summer นะคะความตั้งใจของปังอะคิดว่าพอเรานึกถึงซัมเมอร์เราก็จะนึกถึงแบบผลไม้ต่างๆบวกกับมี beauty blogger คนหนึ่งนะคะเขาแต่งหน้าลุคนี้นะคะลง Instagram ลุคนี้นั่นเองปังจะโชว์ภาพให้ดูนะแต่วันนี้ลุคที่ปังแต่งอะจะสามารถไปถ่ายรูปชายหาดทะเลเจอแสงแดดได้นะเพราะว่าไม่ติดขนตาปลอมเจอลมแรงๆมันจะได้แบบไม่หลุดใครที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะคะยังไม่ได้กด subscribe นะคะรีบกดเลยค่ะข้างล่างเลยค่ะสีแดงๆเพื่อที่จะได้รับชมวิดีโอดีๆต่างๆที่ปังเอามาแชร์นะคะทุกคนแล้วก็ถ้าชอบนะคะรบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังวันนี้นะคะไม่พูดมากแล้วนะคะเราไปดูกันดีกว่าว่าลุคนี้ปังแต่งยังไงบ้างใช้อะไรบ้างนะคะตัวแรกนะคะปังจะใช้ Dior Backstage Foundation นะคะตัวนี้ปังชอบใช้มากคือใช้บ่อยมากๆนะคะเพราะว่าใช้ง่ายหนึ่งเลยคือใช้ง่ายสองก็คือเบาสบายหน้าสามคือเวลาพอใช้ไปแล้วผิวมันจะโกลว์สวยมากแล้วก็ใช้ผู้กันที่เป็นสีเหลืองนะคะลงที่ใต้ตาแล้วเราก็ใช้ผู้กันสีชมพูเนี่ยเกลี่ยอีกทีนึงนะคะให้สีผสมกันหน้าตาแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะกรีดอะไรนิดนึงเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ดัดขนตากันถ้าว่าของเบเนฟิตนะคะแมนเกียวแบงค์เดิมเพราะว่าตัวนี้มันล้างออกง่ายนะคะที่ชอบตัวนี้คือล้างออกง่ายขนตาล่างปันจะใช้สีน้ำตาลนะคะตาจะได้ดูซอฟของ Kiss Me เหมือนเดิมนะคะตัวนี้ตัวดีเนี่ยเบรสก็จะใช้ผู้กันแบบนี้นะคะเด่นที่บริเวณคิ้วก่อนให้คิ้วมันสีอ่อนเลยตามันจะได้เป็นเด่นมากปังจะใช้คูล่านะคะของ Benefit Jimmy Bounce ตัวนี้นะคะในการปัดคิ้วหลังจากปัดคิ้วเสร็จแล้วเราก็มาปัดแก้มต่อนี่ปัดแก้มนะคะก็ใช้พาเลตเดิมเลยค่ะก็คืออันนี้ใช้สีส้มกับสีเหลืองในการปัดแก้มเอาแก้มสีเหลืองค่ะทุกคนฟังไม่ผิดมันคือสีเหลืองการที่เราจะใช้สีสันในเวลาที่ถูกที่ควรเนี่ยมันไม่ผิดนะคะทุกคนเราซัมเมอร์เราจะแบบเล่นสีสันนี้ก็ได้นะคะมันจะลงสีเหลืองก่อนนะคะบริเวณหน้าแก้มค่ะมันจะเริ่มผสมสีส้มเข้าไปต่อไปนะคะมันจะใช้สีชมพูของเซฟโฟล่าที่เป็นลิปสติกแบบนี้นะผสมกับคิวเพกลิควิดอายแชโดว์ตัวนี้คือที่ผสมกันเพราะว่าจะได้มีความแบบชายนิดนึงนะคะเวลาแบบไปถ่ายรูปกลางแดดแล้วเราก็คอมพลีทด้วยการฉีดสเต็มน้ำแร่ของเล็กนะคะแจ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยอยากให้สาวๆเพื่อนๆทุกคนนะคะลองหยิบสีต่างๆที่เราไม่ค่อยได้ใช้ในฤดูอื่นๆนะคะมาลองใช้ในซัมเมอร์ดูเพราะว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะในการลงสีสันบนใบหน้าเรานะเอาให้แบบเราลงแล้วมันถูกกาลเทศะออกไปข้างนอกและเรามีความสุขนะคะก็เพียงพอค่ะเป็นไงปังก็ฝากช แนลปังวันนี้นะคะแล้วก็คลิปนี้และคลิปอื่นๆนะคะไว้ให้เพื่อนๆได้ช
ชมเป็นอรรถรสกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันใช้แล้วก็เกิดประโยชน์ได้จริงกับทุกคนฟังก็ดีใจแฮปปี้มากๆเลย